สไตร์ฟังเด็ดดีมากๆเลยซินิโอแบบนี้ไม่มีใครตีโดนแน่ๆเจ๋งอ่ะแน่นอนอยู่แล้วก็ฉันฝึกมาดีนี่นะเก่งจังแฮะเอาแล้วนะมาเลยมาเอา ดีมากๆซินิโอฟังมาแบบนี้ได้ทุกครั้งนะรับรองไปแข่งกับใครก็ชนะคือให้ฉันลองขว้างดูบ้างได้เปล่าว่าอุ้ยน้ำหน้าอย่างแกน่ะเหรอโนบิตะเอาเหรอเอาก็ได้ลองฟังดูหน่อยแล้วกันเอาแล้วนะซูเนโอเอาเลยฟังมาดีๆแล้วกันฟังมาเอาแล้วนะโอ้ยปะโถเอ้ยนี่มันโนบิตะนายฟังไปไหนกันแน่เนี่ย ขอโทษคราวนี้จะไม่ให้พลาดเลยเมื่อกี้มือมันลื่นไปหน่อยเดี๋ยวลองใหม่นะงั้นก็รีบฟังมาซะดีๆเลยตั้งใจหน่อยสิคือเฮ้ยอีกแล้วเหรอเข้าป่าอีกแล้วเจ็บใจจังเจ็บใจนะขว้างแบบนี้ไม่ต้องเล่นกับพวกเราเลยจะบอกให้แย่ที่สุดเลยปันต่อไปจะไม่ให้นายมาขว้างกับเราอีกเจ้าโนบิตะปันแบบนี้ไม่ให้เล่นด้วยกลับบ้านไปฉันควบคุมลูกบอลไม่ได้เรื่องเลยไม่ถึงขนาดนั้นหรอกนะขาดการฝึกฝนต่างหากถ้านายตั้งใจฝึกแล้วก็ต้องเก่งขึ้นแน่นอนเลยถ้าอย่างนั้นเรามาฝึกกันเลยดีกว่าจิ๊กกี้ไงลองฝึกกว้างแบบนี้ดูแล้วกันนะเอาล่ะลองกว้างดูดิจิ๊กกี้จับเดี๋ยวเคยโดนเป้าเลยฮะเหนื่อยใจไม่ไหวหรอกฝึกยังไงก็ไม่เก่งขึ้นหรอกก็ฉันมันไม่มีพรสวรรค์นี่นาเอานะอย่าเพิ่งหมดหวังดิถ้างั้นโดนเป้าก็เรียกว่าเก่งแล้วใช่ไหมถ้างั้นเอานี่เลยหมวกแม่นๆใส่หมวกนี่นะแล้วนายจะเก่งขึ้นทันทีเลยนี่ป้าแค่นายคิดว่าจะคว้างบอลให้โดนเป้านั่นถึงจะหันไม่ทางอื่นนะก็จะคว้างได้แม่นยำเลยละไม่มีทางโอ้อ้าวเพลงตรงเป้าอย่างไม่น่าเชื่อเลยแฮะอย่างนี้จะเล่นได้แล้วสิถ้างั้นเราไปฝึกกันอย่างจริงจังเลยดีกว่าให้ซูนิโอดูถูกเราไม่ได้เลยช่างมันเถอะก็ฉันไม่อยากซ้อมแบดบอลแล้วเอ้าแล้วนายจะฝึกไปเพื่ออะไรกันเล่า เวลาฉันนอนเล่นอยู่ตรงนี้เนี่ยนะแล้วก็เกิดสั่งน้ำมูกอย่างนี้แล้วก็ทิ้งทิชชู่ไว้ตรงนี้แม่ก็จะดุใช่ไหมล่ะแต่ถ้าฉันเดินไปทิ้งทิชชู่ที่ถังขยะตรงนั้นมันก็ยุ่งยากเพราะฉะนั้นเราก็แค่ ทำแบบนี้ก็แล้วกันขี้เกียจขนาดนี้เลยเหรอจึ๊กอีลงถังละโอ้โหไม่ไหวแม่นเลยไม่ต้องเดินด้วยไม่ได้เรื่องเลยนายมันขี้เกียจจริงๆไม่ไหวนายนี่ขี้เกียจตัวเป็นขนเลยขนาดยังเป็นเด็กนะเนี่ยไม่เอาด้วยแล้วโนบิตะที่แม่ไปซื้อของเมื่อกี้แล้วเอาเงินทอนไปไหนล่ะเอาเงินทอนให้แม่ด้วยสิโอ้ยอุ้ยโนบิตะทำไมทำแบบนี้ล่ะถ้าขวางโดนแม่แล้วเข้าตาแม่จะเป็นยังไงคิดซะบ้างสิโธ่เอ้ยเข้าใจหรือเปล่าฟังที่พูดอยู่ไหมเนี่ยตอบแม่บ้างสิครับแม่นี่น่ารำคาญชะมัดเลยเจ้าโนบิตะมันซื่อบื้อมาว่าแต่เจ้าโนบิตะมันซื่อบื้อชะมัดเลยนะว่าไหมใช่จริงด้วยแค่ฟังบอลก็ทำให้เป็นกระจอกเนาะอ่อนเฮ้ยน้อยแน่แอบนินทาเราอย่างนั้นเหรอดีละโอ้ยอะไรเนี่ยติดหนักเลยเนี่ยเหนียวไปหมดเลยบอกฝรั่งมาได้ไงเนี่ยแกะไม่ออกเลยเนี่ย
ดูจากไหน เอ้ย ต้องรีบแกะออกเลยสิ เอา แอน ไงเนี่ยเอ้ย อยากแกล้งเราดีนัก ฮัลโหลบ้านโนบิค่ะ อ๋อ ชิตุกะจังเหรอ จ้า อยู่สิจ้า ชิตุกะจังโทรมาหาน่ะ โนบิตะ ฮะ ชิซุกะเหรอ แต่ขี้เกียจไปรับโทรศัพท์จังเลย เอ๊ะ เดี๋ยวนะ แล้วถ้าเราโยนตัวเองขึ้น แล้วมันจะเป็นยังไงนะโยนไปหาชิซุกะทีสิ โอ้โอ้โอ้ลอยแล้วลอยแล้ว ฮ่าฮ่าสุดยอดเลยแฮะ ฮ่าฮ่าแบบนี้เดี๋ยวคงถึงบ้านชิซุกะแล้วล่ะ อ้าว นั่นไงเห็นบ้านแล้วเฮ้ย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 มันเลยบ้านชิซุกะแล้วนี่นะจะไปไหน เอ้ย จะไปไหน เอ๊ะแปลกจังไงเมื่อกี้ก็ยังอยู่เลยนี่นะ โนบิตะ มารับโทรศัพท์สิ แปลกจังไรเด็กคนเนี้ย หายไปไหนไม่รู้ ชิตุกะจังสายโทรทางไกลมาหาจากฮอกไกโด แย่จริงๆเลย